วัสดีค่ะพบกันอีกนะคะกับฟาร์มเห็ดฟาง IME ของเรานะคะวันนี้เรามาดูเห็ดเดือนที่สี่เพิ่งจับเห็ดนะคะวันนี้เราเก็บเป็นวันแรกนะคะดกทุกชั้นหัวแป้นแน่นหนานะจ๊ะสวยงามนะคะเพื่อนๆให้ดูเม็ดก่อนนะคะแข็งแรงนะคะเม็ดแข็งแรงสวยทุกชั้นที่ฟาร์มเราเพาะเห็ดฟางด้วยวัสดุฝ้ายนะคะฝ้ายแล้วก็ใช้เชื้อกุลธีนะคะทำเห็ดเหนื่อยถ้าผลลัพธ์ออกมาเห็ดดกสวยเราก็หมดที่จะหายเหนื่อยนะคะหัวแป้นๆให้ดูหัวนะคะหัวสวยๆงามๆกันเลยจ้าเพื่อนดูนะคะ